ตอนนี้ฝนตกอย่างหนักเลยอ่ะฝนตกอย่างหนักเลยแล้วรถอ่ะแม่ถอยจอดเข้าซองแล้วทีเนี้ยมันมีรถอยู่ข้างหน้าในแถวร่องกลางตรงรถวิ่งเนี่ยสองแถวเลยแล้วชิดกันมากเลยออกไม่ได้หรอกแล้วฝนตกมันไม่เข็นไม่ได้ด้วย